บางครั้งมันไม่ต้องหลอกแค่ยิ้มก็พอร่างกายมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรับพลังของป่าเส้นแบ่งสุดท้ายอยู่ที่ดวงตาสิ่งที่หายไปไม่ใช่ตัวมันแต่คือความเป็นคนชาวบ้านไม่เคยพูดแต่ทุกคนรู้ดีเครื่องรางไม่ได้ไว้ป้องกันแต่วัดว่าใครสมควรอยู่ป่าไม่ต้องไล่มันชนะแค่ด้วยการรอถ้ามีใครเรียกคุณจากในความมืดอย่าตอบเพราะเมื่อมันคำรามนั่นไม่ใช่คำเตือนแต่มันคือการเลือกเหยื่อ